ทำอันนี้พี่เมย์เพราะว่าด้วยรสชาติมันอร่อยเนาะรสชาติมันอร่อยแล้วพอเราใส่ยิ่งใส่ผลไม้ใส่อะไรเข้าไป กินได้เลยตอนเช้า อิ่มยังเขาจ้างมาแค่15 นาที ขอกินอันเนี้ย หนึ่งเด้อก่อน 5 เด้อ 8 เด้อ 1 เด้อเอ้า หนึ่งได้จ้า 1 เด้อ เขาทำเหมือนแม่ หนึ่งได้จ้า 1 เด้อ เอ้าโดนหลอกเนาะ 1 เด้อแล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหน ก็ อะ หลอกแม่ได้นะ จ๋อทุกคน โดนหลอกแล้วโดนแกล้งแล้ว ซดได้นะซดไป น่าจะอยู่ข้าว กินขนาดนี้ข้าวก็เพิ่งกินเลยเมื่อกี้ เอาช้อนไหม เอา วางตรงนี้กินให้เสร็จ ไม่หวา ไม่วาง นี่ดูงานที่สองวิ่งมาเลยที่พารากอนเปลี่ยนนะ พี่คิมทำงานอยู่ พี่ดีม